ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะครับผมนี่ก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยนะครับเป็นสูตร2ตัวบนนะครับให้ดูว่าเป็นแนวทางนะครับผมสีงวดย้อนหลังนะครับสูตรนี้เราก็จะใช้หลัก10ครั้งที่1นะครับ10ครั้งที่1นะครับบวก100นะครับ100ครั้งที่3นะครับบวก10ครั้งที่3นะครับผลลัพธ์บวก3นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนบวก100ครั้งที่1นะครับผลลัพธ์นะครับบวก1บวก2นะครับ6บวก3นะครับบวก7นะครับผมผลลัพธ์ก็คือได้6นะครับ6 6บวก3ได้9นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ7บวก8นะครับผมผลลัพธ์นะครับได้5นะครับผม5บวก1ได้6นะครับ5บวก2ได้7นะครับผมก็จับคู่นะครับผม65นะครับ66 67นะครับ95นะครับ96 97นะครับผมก็ออกนะครับ65นะครับต่อไปนะครับผม0บวก5นะครับบวก5นะครับผมอันนี้ผลลัพธ์ได้0นะครับ0บวก3ก็ได้3นะครับขออภัยนะครับ5บวก9นะครับอันนี้ผลลัพธ์ได้4นะครับได้5ได้6นะครับจับคู่นะครับผมจับคู่นะครับได้0 4นะครับ0 5 0 6นะครับ3 4 3 5 3 6นะครับก็ออกนะครับผม0 6นะครับ
ต่อไปนะครับผม8 บวก 7 บวก 9นะครับอันนี้ผลลัพธ์ได้4นะครับ4 บวก 3ได้7นะครับ6 บวก 9นะครับอันนี้ผลลัพธ์ได้5นะครับได้6ได้7นะครับผมจับคู่นะครับ4 4 5นะครับ46 47นะครับ75 76 77นะครับออกนะครับผม76นะครับต่อไปนะครับผม4 บวก 5นะครับบวก 6นะครับผมนี่ผลลัพธ์ได้5นะครับ5 บวก 3ได้8นะครับ6 บวก 1นะครับอันนี้ได้7ได้8ได้9นะครับผมจับคู่นะครับ57 58 59นะครับ87 88 89นะครับผมผลลัพธ์ที่ออกนะครับ87นะครับสูตรนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ4งวดนะครับต่อไปนะครับผมวันที่16กันยายนนะครับพศ2562นะครับ1 บวก 4 บวก 3นะครับผลลัพธ์ได้8นะครับ8 บวก 3ได้11นะครับผม7 บวก 2นะครับได้9นะครับได้0ได้1นะครับก็ลองมาจับคู่กันดูนะครับผมจับคู่ก็จะได้8 9นะครับ80
81นะครับ19 10 11นะครับได้ทั้งหมด6ชุดนะครับทั้งหมดก็6ชุดนะครับสูตร2ตัวบนนะครับสูตร2ตัวบนจับคู่นะครับผมก็ได้ทั้งหมด6ชุดนะครับก็ขอฝากไว้เลยนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ